เพื่อนโดนอีกแล้วเหยียบตัวเดียวครับนี่ถูกไหมครับลุงต๊อกไปสวยเลยครับผมโอ้ยก่อนปล่อยปลานะทำไมฮะโดนโดนครับฮะเป็นไงครับไอ้ขี้ใหม่ครับอุ้ยอมมิดปล่อยครับอากาศยามเย็นครับออกในน้ำสายนี้ครับความสุขไม่มีเปลี่ยนไปนะครับแม่น้ำปิง
ดีครับ ครับ นี่ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้เวลา ทุ่ม15 นาที เตรียมโดนตีแน่นอน ประมาณนั้นนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนมานะครับวันนี้ก็มาที่บ้านตากจังหวัดตากนะครับนี่ครับเพื่อนผมจาเน็ตนะครับผมวันนี้เป็นไงบ้างครับ ก็พอได้สนุกครับ วันนี้มาตามหาปลาสลากกับปลากระตุกก็เพื่อนผมก็ไม่โดนกระตุกเลยนะคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะก็ถ้าเกิดมีโอกาสหน้าก็เดี๋ยวก็มากันใหม่นะครับก็คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ